ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับทีมงานในทีมเศร้าอีกเช่นเคยครับผมแต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนแนวครับมาเฮ็ดแนวกินให้พี่น้องช่อง YouTube ได้เบิ่งเนาะครับเนาะมีไตไก่ไปแล้วครับตัวหนึงครับตอนนี้กำลังสิเตรียมเครื่องครับครับกลับมาเบิ่งขั้นตอนการเตรียมเครื่องนะครับว่าสิใส่หยังแหน่ครับอันแรกมีพริกครับเด็ดเข้าไปครับ พริกแห้งนะครับพริกแห้งน้ำมันเด็ดซอยนะเด็ดไปดูกันดิตามสอบเลยครับเอาเผ็ด ใส่หลายพริกหลายครับใส่น้อยพริกน้อย ไก่บอกใส่ตัวนี้เลยเทียมครับมาตบ พริกกับจะประมาณนี้ครับ เทียมบอกกันละเอียดดูกันหน่อย ใส่กระเทียมไปประมาณครึ่งยังใส่กระเทียมไปประมาณ6กีบนะครับผมขาดคะแนนประมาณ6กีบถึง7กีบนะครับ จะเสียบของพริกไทยครับ พริกไทยครับผมลวกเลยครับลวก ของเข้าไปเลย บ้านๆนี่นะครับ เดี๋ยวปูครับอันนี้ถ้าซอยไปแล้วครับไข่ใส่ไปหมด ขาดตะไคร้ใบมะกรูดพริกกระเทียม เกี่ยวมากครับเกี่ยวจะทำไปเกี่ยวประมาณเกี่ยวกันเดียว ใส่เกลือเล็กน้อยครับวางฟันเซโร่แนะนำเก่งมันขึ้นลุกบอกแล้วเขาจะเกี่ยวเนาะหน่อยบ้างละเอียดชิ้นส่วนครับครับตัวนี้ก็ฟักเสร็จแล้วครับใส่หม้อครับทีนี้มากันดูพี่น้องกันกินครับปรุงเลยครับผมเครื่องที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นคลิปครับมุนเดี๋ยวซอสซอสที่ใส่เนี่ย เลือกปรุงเหรอต้องใส่ไปดิไปติดที่เขาทำเดี๋ยวครับไปเด็ดปรุงรสครับรสดีหลายบอกเป็นรสใช่ไหมครับอะไรทั้งหมดไม่ได้ไปทำไปซอสครับเจ็บเพิ่งใครชิมได้พี่น้องผมว่าครับตามกรอบครับผมนี่นะครับมาดูข้าวไปครับไปยังไม่ใกล้ใต้น้ำครับผมกันไก่ใต้น้ำใช่ไหมเดี๋ยวซอสครับโอเคครับเราจะไปทำปรุงอีกทีนึงก่อน หอมมากเลยครับ โอ้โหดีเด็ดบ้างวันนี้ไม่เป็นเรื่องใช่ไหมข้าวไปครับจริงเดี๋ยวผมจะให้น้ำตั้งน้ำเดี๋ยวประมาณ2 น้ำครับคนกินได้เลยครับตรงนี้ปลานั่นแหละนั่นเลยครับดีครับแต่ตรงนี้น้ำนี่ฝนตกเยอะครับกินได้ครับผมพี่น้องเคยกินบ่ตรงนี้ปลาเอาละครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับน้ำมันเพิ่งเริ่มเดือดแล้วแท่นยกให้เนี้ยที่เบื้องข้างในครับมีน้ำแรกครับผมจะมีน้ำ2เปิดได้บ่ครับครับเฮาสิเอาน้ำ2ครับจังสิกินโอ้ดูครับหอมบ่ครับหอมข้าวกล้องบ่ปาดเปลี่ยนน้ำครับเปลี่ยนน้ำใหม่ครับเปลี่ยนน้ำใหม่เลยที่น้ำครับปาดดมมาเด้อพี่น้องหอมบ่ครับหอมข้าวกล้องบ่หอมคักครับ
ครับต่อไปน้ำซองครับผมน้ำซองเขาจะเริ่มรับประทานกันนะครับหรือว่ามาซิมกันก่อนครับสุกบ่สุกมีน้ำซองครับผมมีน้ำซองแล้วครับผมจะเอาออกแล้วครับใส่กะเพราครับ เย็ดแล้วบ่ได้บ่ ใส่เลยเอาตะพี่มาคนนะ ครับผมใส่เครื่องหอมครับกะเพราครับข้าวบานเฮาเลยครับคนหยุดคนเข้าในสวนหลังบ้านครับผม เอากระเป๋าแล้ว แล้วตักใบนั้นชูได้ก่อน บ่ได้แกโตเลยนะแกโตบ่ออกก็หลักฐานชัด โอ้ยน้ำลาดแจกครับพี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟครับได้ อุ้ยเดี๋ยว นี่เก่งใจครับยาวโคตร ไปยังไม่สมิงโอ้10 เต็ม 10ครับผม เป็นยังไง บ ค อ รั ก บ ตรงมันละมุนมากเลยครับ โอ้ยเสิร์ฟแห้ง นัวแห้งนัวแห้ง เอ้ยพี่น้องกินน้ำกัน อ้าว กินข้าวกันครับมันจะซิมก่อนเลยทีนี้น้ำลายแตกข้ามหน่อยๆก่อนครับเกรงใจเขา ตรงกับซีซิมคือกันแหละครับแล้วก็นี่ เยอะลีครับเชฟข้อครับประจำทีมงานเสียไปดีครับมาเด้อ เอาเลย ครับ กินหอดช้อนกินหอดถ้วยครับจะยืนบอกมือ มันเด็ด ยังมาเติมอ่ะ น้ำหวานครับน้ำหวาน ยังมาเติม พี่น้องน้ำหวานครับ โอ้น้ำกระเดงกระติกกระเดงครับ หมดสองครับ คนไทยกันได้กินก็ต้องยันยังกิน กินบ่ได้ครับต้องเต็มแล้วครับ คือไก่ไอ้เถอะวะ เอาอะไรไปทีละคนไหมกล้ามหยุดคักขนาดพ่อไง ขอให้อดทนถึงวันจะพบกันเบ่งอีกอย่างเอาเลยไม่ทำได้ ครับขอโตวกินก่อนครับผมเพราะว่าพอไปพอกันนะคลิปหนาครับว่าชิปทีมงานชิปยังกินอีก